ไปเที่ยวไปอิ่มใจทุกเวลาพัทยาแฟมิลี่สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพัทยาแฟมิลี่มาแล้วครับวันนี้ผมมีความสุขมากเพราะด้านหลังผมฮะจอมเทียนทะเลเผาใครๆก็บอกกันว่ามาเหมือนไม่ถึงพัทยาถ้าคุณมาแล้วไม่ได้มาแวะที่จอมเทียนทะเลเผาเพราะเขาบอกว่าถ้าอาหารเอาสดกว่านี้คือคุณก็ต้องลงไปกินในทะเลแล้วแหละ 399 บาทไม่จำกัดเวลาคือเป็นต้นตำรับคือเป็นเจ้าแรกแทบจะเจ้าแรกๆในพัทยาเลยนะฮะใครที่เคยมาแล้วแต่ว่าไม่ได้มานานแล้วตอนนี้ร้านเขาพัฒนาไปใหญ่โตเลยนะฮะลายอาหารก็เยอะแยะขึ้นมากมายเลยทั้งอาหารปรุงทั้งของสดรวมทั้งพื้นที่ในการรับประทานมีการตกแต่งแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มเติมสวยงามสะดวกสบายมากๆสะอาดสะอ้านมากๆแต่ถ้าคุณยังไม่เคยมานะที่นี่เป็นที่ที่คุณมาพัทยาแล้วคุณต้องแวะแล้วทำไมทุกคนเขามาแล้วต้องแวะล่ะมันต้องมีของดีสิครับเราพาไปดูมุมต่างๆของร้านกันก่อนดีกว่านะก่อนที่จะไปพบกับเจ้าของร้านนะฮะมองไปด้านนู้นโอ้โหปลาเผาฮะนี่ก็คือคุณจะทานคุณก็มารอต่อคิวตรงนี้เลยเผาเสร็จเนี่ยก็หมุนเสร็จปุ๊บใส่จานไปได้เลยนะครับด้านนี้ส้มตำนะครับส้มตำอันนี้ที่กำลังตำอยู่เป็นลูกค้าใช่ไหมครับ ตำเองนะฮะแล้วแต่ฝีมือแต่สมมุติว่าพี่คนนี้เขาตำอร่อยแล้วเขามาวานให้พี่เขาตำให้เราก็ได้ กรณีที่เราตำไม่เป็นจริงๆพี่เขาเป็นลูกค้านะครับแล้วก็นี่เป็นมุมเครื่องดื่มน้ำอัดลมพวกนี้คือฟรีหมดนะครับฟรีทั้งหมดเลยนี่อะไรเนี่ยไอศครีมหลากรสกล้องเราลงไปในถังไอติมได้ด้วย เจ๋งอะอาหารปรุงของที่นี่เขาเน้นรสชาติคือถ้าจะมีให้ชิมก็ต้องอร่อยคือถ้าอาหารปรุงจะมีก็ต้องอร่อยถ้าไม่อร่อยไม่มีก็ได้ เห็นไหมเด็ดไหมแสดงว่าทุกอย่างนะครับเขาเน้นคุณภาพหมดนี่คุณพี่กำลังตักอยู่นั่นเป็นต้มยำปลาดอลลี่ใช่ไหมพี่นี่โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยนี่เพิ่งจานแรกใช่ไหมฮะเดี๋ยวมาอีกฮะมาได้เรื่อยๆครับอร่อยฮะอันนี้นะตรงนี้จะมีไม่ใช่มีแต่ซีฟู้ดนะครับตรงนี้เป็นมุมของพวกหมูหมักต่างๆนะครับซี่โครงหมูนะครับทางนี้เริ่มเป็นของปรุงนะครับนี่น่าจะเป็นอะไรยำป่ะเนาะเป็นยำปลานะฮะนำเนื้อปลานี่ดูผู้ชมดูเนื้อปลาดิเนื้อแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นต่อนเหรอ มันเป็นเนื้อแบบชิ้นขนาดนี้ดูดิบอกว่าเคยไปกินสุกี้อ่ะร้านไม่ระบุชื่อแบบชิ้นยังเล็กกว่านี้จริงๆอันนี้เป็นอะไรอ่ะซีฟู้ดนะประมาณแบบจะเรียกว่าอะไรดีนึ่งมะนาวเป็นเนื้อปลานึ่งมะนาวนะฮะสมมุติคุณไปร้านอาหารตามสั่งนะหรือภัตตาคารนะคุณสั่งปลานึ่งมะนาวจานเนี้ยนี่เท่าไหร่น่าจะมาเท่าไหร่ประมาณ100 กว่าบาทต้องมีถูกปะ180ก็ได้บางร้านขายถ้าจัดสวยๆนะเนี่ยเขาคุณดูเนื้อปลาดิปลานึกถึงปลากระพงนึ่งมะนาวหรือปลาดอลลี่นึ่งมะนาวอะไรก็แล้วแต่นะแต่เนี่ยมันรวมอยู่ในบุฟเฟ่คุณจะตักกี่จานก็ได้ผมวางไว้ก่อนนะฮะด้านนี้นะครับเฟรนช์ฟรายนะครับไก่ทอดมียกนี่ทางด้านนี้ปูนึ่งอันนี้คือแบบบางร้านเราต้องถามว่าเขามีปูนึ่งให้ไหมนะมีบริการนึ่งไหมนี่เขาไม่รอเราถามเขาเสียเวลาเขานึ่งเลย นึ่งรอเลยนี่อุ่นๆเลยนะอุ่นๆเลยนะพัทยาแฟมิลี่ตอนนี้อยู่ที่จอมเทียนทะเลเผาฮะตอนนี้เรากำลังจะลงทะเลแล้วนะนี่ตรงนี้ในส่วนของอาหารสดต่างๆนะครับสดกว่านี้ไม่รู้จะพูดว่ามันจะมีอะไรสดกว่านี้แล้วล่ะเพราะคือเป็นเลยดีกว่านะฮะวันนี้ก็ทำเป็นเรือแบบใหญ่โตแข็งแรงสะอาดสวยงามเริ่มจากโซนแรกนี่คือปูดำหรือปูทะเลยังคงมีชีวิตอยู่นะฮะมาดูตรงนี้เป็นอะไรใช้อุปกรณ์นิดนึงพวกปูม้าฮะก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่เป็นเลยนะดูดิมันไม่ต้องถามว่าสดไหมนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนปลาหมึกนะฮะ
แซลมอนนี่เป็นแซลมอนเนื้อเน้นๆเหมือนกันนะดูสิฮะชิ้นใหญ่มากนะเขามีฟอยล์ให้ด้วยนะแซลมอนเนี่ยเพราะว่าเวลาแซลมอนเวลาไปย่างก็วางบนฟอยล์แบบนี้นะฮะแล้วมีชั้น2เลยนะอันนี้เป็นพวกหอยมีแบบเยอะมากอะนะหอยหลอดหอยแมงผู้หอยหวานหอยตลับหอยนางรมหอยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายมีหอยที่ผมไม่รู้จักด้วยอะเหมือนเดินอควาเรียมอะคุณอันนี้รู้สึกจะเป็นอะไรนะหอยบิดนี่เขาเรียกหอยบิดไม่ค่อยเคยเห็นใช่ไหมมันใหญ่มากนะครับดูหอยเชลล์นะอันนี้พาลูกหลานมาศึกษาโลกใต้ทะเลได้นะฮะมีแมงดาด้วยนะครับแมงดาทะเลนะหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมพูดจริงๆนะผมก็คงไม่ตักไปเพราะว่าผมไม่รู้กินมันจากจุดไหนก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้ใครเป็นผู้รู้มาบอกผมดีเขาเริ่มกินกันยังไงนะฮะนะแล้วก็อันนี้มีกุ้งที่เขาคัดมาจากบ่อกุ้งเป็นอันนี้ไม่ใช่กุ้งที่เขาแช่ฟรีซข้ามคืนนะเพราะที่นี่จะแทบไม่มีข้ามคืนนี่ระหว่างคุยกันเอาของมาเติมตลอดดูนี่โอ้นี่โอ้ยมันอยู่นี่เองกุ้งเป็นนะครับผมขอดูตัวนี้ตัวใหญ่มากนี่หยิบมาแบบไม่ได้มีการเตรียมกันไว้ก่อนนะคุณดูแต่ละตัวสิดูแต่ละตัวดิเดี๋ยวนะขออนุญาตดูแต่ละตัวเฮ้ยนาฬิกาผมกันน้ำเปล่าวะ ดูดิฮะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับพี่ตู่นะเจ้าของร้านจอมเทียนทะเลเผาครับสวัสดีพี่ตู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนั่งทานด้วยกันนะระหว่างที่เราถ่ายทำไปเรื่อยๆลูกค้าก็เยอะขึ้นตอนมาตอนแรกยังน้อยอยู่นะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ปกติคนเยอะไหมก็โอเคนะพี่ก็เยอะครับก็เยอะทุกวันอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าจะมีวันไหนแน่นวันเสาร์ครับวันเสาร์จะแน่นพิเศษเลยจะมีคิวครับแต่ว่าถ้าเรามาวันหยุดลองวิกเอนเนี่ยควรจองเป็นอย่างยิ่งควรจองครับควรจองใช่มีเบอร์โทรจองครับรองรับได้ทั้งหมดจริงๆกี่โต๊ะครับกี่โต๊ะล่ะครับประมาณเอาต่ำๆก็มี150โต๊ะครับต่ำๆกี่หัวประมาณได้ไหมกี่หัวสูงสุดก็200-300ท่านนะครับต่อวันแต่มันก็จะสลับวันผัดเปลี่ยนวนเวียนออกไปเรื่อยๆมีเข้ามีออกมีเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราไม่จำกัดเวลาเลยไม่จำกัดเวลาครับอย่างเงี้ยผมกินอย่างเงี้ยคือคนละ399ผมว่าอย่างเงี้ยสมมติผมมากับพี่ตู่2คนผมว่าเนี่ยมันเกินแล้วนะมันเกินแล้วใช่ไหมใช่นี่แหละครับคนไทยชอบอย่างนี้ครับนี่คือจริงๆแล้วคือผมว่านี่คือคุ้มแล้วอ่ะคือกินหมดโต๊ะนี้จริงๆคือกลับบ้านได้แล้วนะกินโต๊ะไม่ได้นะเข้าใจครับหมายถึงอาหารหมดจากโต๊ะแล้วใช่ครับคุยกับพี่ตู่ต้องละเอียดฮะก็คือมันน่าจะคุ้มแล้วแต่จริงๆก็คือเติมได้อีกแล้วอย่างเงี้ยทางร้านไหวเหรอคุ้มเหรอครับเอาให้ลูกค้าถ้าลูกค้าคิดว่าทานแล้วคุ้มก็โอเคแล้วครับพอใจแล้วหรือว่าเฉลี่ยไปแม้ก็จะมีลูกค้าบางท่านก็ไม่ได้ทานเยอะใช่ครับใช่ที่นี่มีการเลี้ยงกุ้งเป็นเอาไว้ด้วยใช่ไหมใช่เราต้องดูแลอนุบาลกุ้งเองด้วยมาแล้วครับน่าจะเป็นปฐมแล้วนะมันโตแล้วใช่ไหมกุ้งเป็นเวลาเขามาส่งเราเนี่ยมันสามารถอยู่ได้กี่วันกับเราที่แบบยังไม่เสียชีวิตเลี้ยงได้คืนนึงครับให้คืนเดียวเหรอใช่เลี้ยงได้คืนเดียวเท่านั้นผมนึกว่ามันเลี้ยงคืนเดียวก็ต้องเดือนไม่แล้วทยอยปล่อยคืนเดียวนี่ก็คือต้องเปลี่ยนน้ำครับทำความเย็นให้กุ้งมันมีขั้นตอนในการดูแลมันไม่ใช่เอามาเททิ้งไว้เฉยๆแล้วตอนเช้าก็ตักมากินไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันต้องมีกองอะไรอย่างนี้ด้วยครับแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้เลี้ยงหรอกครับเพราะว่ามันหมดนี่ผมกำลังทานอยู่นะฮะนี่คือเนื้อกุ้งแบบที่เราเพิ่งย่างมาจากที่เป็นๆเนี่ยนะฮะเวลาเรากินของเป็นๆแล้วพอครั้งหน้าเราไปกินของร้านนี่มันไม่ได้เป็นๆเราจะรู้สึกแตกต่างใช่เมื่อกี้มีอย่างนึงที่ผมสงสัยในบนนั้นแล้วไอ้แมงดาเนี่ยมันแกะนี่คือแมงดาทะเลได้แล้วครับน่ะย่างนานแล้วเอาลงมาเลยโชว์หน่อยลงมาเลยเดี๋ยวโชว์ให้พี่ตู่โชว์หน่อยนะเดี๋ยวนะนี่ใส่นี่เลยทำยังไงฮะอันนี้แมงดานี่เราเส้นเมาออกแล้วนะครับแล้วเราต้มมาให้เรียบร้อยผมขอเก็บเส้นเมาไว้ได้ไหมฮะเส้นเมาไม่มันเมาคนละอย่างเมาครับมาอันนี้ไม่มีอันตรายครับไม่มีอันตรายเส้นเมาออกแล้วเรานึ่งไว้แล้วนี่แล้วเราเอามาเผาครับเ
เผาเพื่อเพิ่มความหอม แล้วเราตัก ป็น นี้ ไงครับ นะ ตักครับเอาน้ำจิ้มราดไป น่าเลยเหรอ น้ำจิ้มราด อันไหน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  อันนี้ราดไปครับโอ้กระเด็นครับผม ขอโทษครับ โอเค คลุกอย่างนี้เลยนะ ใช่ เหมือนกิน ครับ ยำแมงดา โอ้โหอันนี้ นี่ แล้วนี่สังเกตอย่างนะ ที่นี่ใช้ถ่านดีด้วยนะ ผมนั่งอยู่ตั้งนานเนี่ย มันไม่ต้องมาเติมถ่านไม่ค่อยต้องเรียกมาเติมถ่าน ใช่ครับใช่ใช่ คือความร้อนจะประมาณนี้แล้วก็ไม่ค่อยมีควันเนาะ ถ่านนี่มันจะเป็นเขาเรียกว่าถ่าน เหมือนถ่าน ที่ ถ่า เรา น สั่ง แท่ง ทำเราสั่งทำอะ บอกเส้นทางการเดินทางสำหรับคนที่ชมอยู่แล้วยังไม่รู้ทางจริงๆ หรืออาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ดูอยู่ตามที่พักโรงแรมต่างๆครับเพิ่งมาพัทยาครั้งแรกเลย แผนที่ละตามนี้เลยนะครับ โอ้โหให้ผมขึ้นแผนที่เลยเหรอฮะ ซอย ผมอธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะ โอเค ซอยชัยพฤกษ์ ใช่ซอยชัยพฤกษ์ฝั่งลงทะเล ทางที่จะลงหาดจอมเทียนน่ะนะ ใช่ แต่อย่าเพิ่ง ครับ ลง แวะก่อน ลงเนี่ยแหละครับ ลงมานิดเดียว 300 เมตร 300 เมตรครับนิดเดียว อยู่ ครับผม ซ้ายมือเลย แต่ถ้าคุณลงหาดแล้วคุณย้อนกลับขึ้นมา ก็ประมาณ1 กิโลครึ่งครับ ร้านอยู่ขวามือสลับกัน อันนั้นอยู่ตรงเนี้ยร้านใหญ่อะยังไงคุณก็ต้องมองเห็นแหละเชื่อผมเถอะ ใช่ครับ อย่าเลยไปอย่าเลยไป เลยก็วกกลับมาได้ครับ โอเค หรือว่าสอบถามเส้นทางหรือจองโต๊ะจองที่นั่ง หรือจะมากันเยอะๆจะแบบจะปรึกษาอะไรจะยังไง ทุกรูป ก็ แบบครับ 24 โทรมา 10 โมง 10 โมงถึง 5 ทุ่มโทรมาได้ ตามเบอร์เลยนะครับ ตามเบอร์นี้ขึ้นอันนี้เบอร์นี้ขึ้นละ มีเพจด้วยใช่ไหมมีเพจด้วยใช่ไหม มีเป็น เพจชื่อ เพจจอมเทียนทะเลเผาพัทยา Google Map ได้นะครับ อ๋อเหรอ Google Map ค้นเลยนะ มาตรงนี้เลยนะ Google Map หมายความว่าแผนที่นะ Google Map เราต้องอธิบายให้ชัดเจนนะขอบคุณพี่ตู่มากเลยเดี๋ยวนั่งกินกันต่อนะเอาผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะกินตรงนี้แหละ เราจะจัดการตรงที่อยู่ตรงหน้านี้ก่อนมันถึงตาคุณผู้ชมแล้วอยากจะมาพบกับของสดเขาบอกว่าสดกว่านี้ให้โดดลงทะเลได้เลย ที่ประมาณนี้กำลังโอเคแล้วล่ะเนาะขอบคุณพี่ตู่มากค ค รั รั บบ ผมขอบคุณมากครับ มาพัทยาถ้าไม่มาจอมเทียนทะเลเผาเหมือนไม่ถึงจริง ใช่ ๆนะครับแล้วคนพัทยาไม่ได้มานานแล้วบอกแล้วตอนนี้เขามีของอะไรเยอะแยะมากมายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับสถานที่ก็กว้างขวางขึ้น ผมว่าเดี๋ยวต้องให้พี่ตู่ไปทำงานแล้วเพราะว่าลูกค้าเริ่มเยอะๆทุกวันจริงๆวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ